ที่วัดวันนี้นะลมแรงมากเลยอุณหภูมิมัน18แต่ลมมันแรงมากนะมันจะรู้สึกเย็นจัดกว่านั้นตั้งแต่มาตั้งวัดเนี่ย16 ปีนี่เป็นครั้งที่2นะที่เดือนเมษาแล้วหนาวนานๆมีทีหนึ่งดินฟ้าอากาศก็เรื่องของมันเราก็ภาวนาเราไปเข้าถึงความดับทุกข์ความดับทุกข์เรียกตัวนิโรธที่จริงนิโรธมันมี5 อย่าง5 ระดับเป็นความดับด้วยสมถกรรมฐานดับด้วยวิปัสสนากรรมฐานดับด้วยอริยมรรคดับด้วยอริยผลแล้วก็นิพพานมี5 อันค่อยฝึกที่เราต้องฝึกนั้นก็คือตัวสมถะกับวิปัสสนามันดับอะไรสมถะกรรมฐานมันดับตัวนิวรณ์นิวรณ์เป็นตัวกั้นความเจริญทางจิตใจของเรากามฉันทะพยาบาทพวกนี้ไปดูรายละเอียดศึกษาถ้าจิตมันส่งสมาธิขึ้นมาข่มนิวรณ์ไว้ชั่วคราวนี่เราจะฝึกสมาธิฝึกเต็มรูปแบบก็ยากเหมือนกันถ้าเราไม่เคยฝึกมาหลายๆชาตินะโอกาสที่จะทำฌานให้ได้เนี่ยทำยากมันต้องใช้เวลาถ้าเราต้องการความสงบของจิตจริงๆอันแรกเลยเราต้องอยู่ในสถานที่ที่มันเกื้อกูลกับความสงบพระพุทธเจ้าท่านจะสอนให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยอยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัดอะไรเงี้ยสงัดก็ส่วนใหญ่ก็คือมันไม่มีเสียงรบกวนนี่ในยุคนี้ที่สงัดอย่างนั้นมันไม่ค่อยมีแล้วมีแต่ที่วุ่นวายเสียงดังๆเสียงเป็นศัตรูของการทำปฐมฌานอย่างเรานั่งสมาธินะว่าจิตจะรวมเข้าปฐมฌานนะมีเสียงอะไรแปลกๆเข้ามานะจิตก็ถอนเสียงซ้ำๆนะเสียงได้ยินซ้ำๆอย่างบ้านเราอยู่ริมถนนเนี่ยมันไม่มีความสงัดหรอกแต่พอเราเคยชินเราไม่ได้ยินมันก็สงัดเหมือนกันเมื่อเราอยู่ในบ้านในเมืองคนเยอะๆอะไรเนี่ยอยู่ริมถนนได้ยินเสียงรถทั้งวันทั้งคืนเราจะไม่ได้ยินหลวงพ่อไปภาวนาตามป่าตามอะไรนึกว่าป่ามันไม่มีผู้มีคนมันจะสงัดเปล่ากลางคืนนะเสียงแมลงเสียงสัตว์เนี่ยสะเทือนเลื่อนลั่นเลยแต่พอเสียงนั้นเป็นของแปลกปลอมนะจิตมันสนใจอันนี้มันจะวอกแวกไปแต่ถ้าเสียงมันซ้ำๆนะมันจะชินแล้วมันจะไม่ได้ยินมันก็สงัดได้เหมือนกันเมื่อในอยู่ในบ้านเรานะมันก็สงัดได้เหมือนกันเสียงของสัตว์นะหรือเสียงของธรรมชาติเนี่ย
ไม่รบกวนมากไม่ค่อยรบกวนมากยกเว้นแต่ว่าเสียงผิดปกติจริงๆอย่างฟ้าผ่าเปรี้ยงเนี่ยจิตสะดุ้งขึ้นมาถ้าเสียงลมพัดเสียงน้ำไหลเสียงอะไรไม่ค่อยมีผลอะไรบางทีมันช่วยกล่อมให้จิตสงบง่ายด้วยซ้ำไปเสียงที่อันตรายนะที่สุดเลยคือเสียงของคนนั่นแหละมันแปลความหมายได้แล้วเสียงของคนที่อันตรายที่สุดนะคือเสียงของคนที่เราชอบกับคนที่เราเกลียดเสียงของคนทั่วๆไปได้ยินแล้วก็ผ่านหูไปใจไม่กระเพื่อมมากถ้าเสียงคนที่เรารักคนที่เราเกลียดใจกระเพื่อมเยอะนั่นจะภาวนานะพยายามอย่าไปรักใครอย่าไปเกลียดใครในขณะนั้นวางซะให้หมดถึงเวลาเราภาวนาอย่าไปนึกถึงคนที่เรารักคนที่เราเกลียดนึกถึงลมหายใจออกนึกถึงลมหายใจเข้าไปเราอยู่ในที่นั่งที่นอนอันสงัดนะมันก็เกื้อกูลให้เราสงบง่ายบอกแล้วนะสงัดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าไม่มีเสียงนะที่ไหนมันก็มีเสียงทั้งนั้นแหละเสียงบางอย่างไม่อันตรายเสียงบางอย่างอันตรายกับจิตใจพระพุทธเจ้าท่านบอกเสียงที่เป็นภัยที่สุดเลยนะต่อบุรุษนะพระส่วนใหญ่ผู้ชายนะเสียงที่ให้ทำลายจิตใจได้มากที่สุดคือเสียงของสตรีแล้วเสียงของบุรุษก็ทำลายสตรีได้มากที่สุดอันนี้ยุคเก่านะยุคนี้บุรุษบางคนก็ทนเสียงบุรุษไม่ได้นะชอบนะสตรีก็ชอบสตรีหลวงพ่อเลยใช้คำกลางๆเสียงของคนที่เรารักกับคนที่เราไม่รักนะคนที่ชอบที่ไม่ชอบเสียงที่ชอบที่ไม่ชอบมันกวนเพราะฉะนั้นถ้ามันกวนมากนะมีทางเลี่ยงก็เลี่ยงซะเลี่ยงไม่ได้ก็อยู่กับมันให้คุ้นเคยพอคุ้นเคยแล้วมันจะไม่ค่อยได้ยินเราก็ทำกรรมฐานของเราไปหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหรืออะไรก็ได้หรือจะพุทโธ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 ไปเลยก็ได้ไม่ต้องสนใจลมหายใจให้จิตมันมีเครื่องอยู่อย่างบริกรรมพุทโธพุทโธอะไรเนี่ยเป็นความคิดก็เป็นอารมณ์บัญญัติใช้ทำสมถะได้หรือรู้ลมหายใจนะลมหายใจเป็นตัวรูปเป็นอารมณ์ปรมัตถ์ได้แต่ถ้าเราเพ่งตัวรูปเราก็ได้สมถะนี่เราสมมติว่าเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะไม่สนใจเสียงภายนอกแล้วหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้ยินแต่เสียงภายในนะเสียงในใจเราบริกรรมไปถึงจุดหนึ่งนะคำบริกรรมมันจะหายไปพอจิตมันสงบลงไปเหลือแต่ลมสงบมากขึ้นลมก็หายไปกลายเป็นแสงสว่างแล้วก็ภาวนาของเราไปเรื่อยๆตัวแสงสว่างนะจิตมันก็ไปจับอยู่เรียกว่าวิตกจิตมันเคล้าเคลียอยู่เรียกว่าวิจารณ์เราต้องละวิตกวิจารณ์ไปนะเรารู้ทันว่าจิตมันไหลไปอยู่ที่แสงพอรู้ทันว่าจิตไหลไปที่แสงการไหลของจิตไปที่แสงก็ดับจิตก็ละวิตกวิจารณ์เข้าไปสู่ฌานที่สองศัตรูของฌานที่สองก็คือวิตกวิจารณ์นั่นแหละ
นี้ต่อมาเราก็ยังเห็นอีกนะมันมีปีติเด่นชัดขึ้นมาเรารู้ทันตัวปีติมันก็ดับนะจิตมีความสุขเข้าถึงฌานที่สามถ้ามันเกิดปีติขึ้นมานะฌานที่สามมันก็ดับเสื่อมลงมานี่พอมันมีความสุขนะเรามีสติรู้ลงไปจิตมันติดอกติดใจในความสุขมันไหลไปเคล้าเคลียอยู่กับความสุขเรารู้ทันจิตก็วางความสุขเข้ามาเป็นอุเบกขาเป็นฌานที่สี่ความสุขมาเป็นศัตรูของฌานที่สามไปแล้วเนี่ยเราค่อยๆดับค่อยๆละเป็นลำดับไปพอจิตมาถึงฌานที่สี่นะก็ละรูปนะดับรูปลงไปเหลือแต่ความรู้สึกส่วนของนามธรรมเนี่ยการดับนะการดับของด้วยสมถะจะเป็นอย่างนี้ค่อยๆดับละไปก็เข้าไปสู่อุเบกขาทรงตัวอยู่กับอุเบกขาถ้าสูงกว่านั้นนะเราทำไม่ได้มันเป็นเรื่องของสมบัติต่างๆยังทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันเวลาจิตเราเดินฌานไปอย่างเนี้ยนิวรณ์มันจะดับไปจิตใจก็ไม่มีเครื่องถ่วงจิตกั้นความเจริญของจิตพอละได้นะใจก็มีกำลังขึ้นมาแล้วก็เดินวิปัสสนามันก็ดับเหมือนกันนะมันดับอะไรหลวงพ่อบอกทุกวันนะวิปัสสนาต้องเห็นไตรลักษณ์อย่างเราเจริญวิปัสสนาเราเห็นไตรลักษณ์ของรูปของนามไปอย่างเงี้ยมันก็จะดับความเห็นผิดนะวิปัสสนามันสร้างให้เกิดตัวปัญญามันก็ล้างความโง่ความเห็นผิดอย่างเราเห็นอนิจจังนะมันก็ล้างความเห็นผิดว่าเที่ยงอย่างเราเนี่ยทุกคนนะปุถุชนทุกคนนะจะรู้สึกว่าตัวเรามีจริงๆนะร่างกายนี้จิตใจนี้เป็นตัวเราโดยเฉพาะจิตใจเนี่ยเห็นว่ามันเที่ยงร่างกายเนี่ยเรายังเห็นว่ามันไม่เที่ยงได้อย่างตอนเด็กๆเราตัวเล็กนิดเดียวนะแล้วก็โตขึ้นยังแข็งแรงนะอยู่ไปเรื่อยๆก็เริ่มแก่มีความเจ็บมีความตายนะมีความแก่เกิดขึ้นเห็นคนอื่นมันก็ตายเหมือนกันงั้นมันก็เห็นง่ายว่าร่างกายมันไม่เที่ยงแต่จิตมันไม่มีตัวตนอะไรการจะเห็นว่าจิตไม่เที่ยงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าเรายังเห็นว่าจิตเที่ยงเราก็ละสักกายทิฏฐิไม่ได้มันยังเหลือสิ่งที่เที่ยงในขันธ์ห้านี้อยู่ตรงที่ละสักกายทิฏฐิได้มันจะต้องเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือตัวจิตนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขานี่ตัวอื่นๆดูง่ายว่าไม่เที่ยงแต่เรารู้สึกว่าจิตเราเที่ยงจิตเราเดี๋ยวนี้กับจิตเราเมื่อวานมันก็คนเดิมจิตเราเดี๋ยวนี้กับจิตเมื่อปีกลายก็คนเดิมอย่างเงี้ยจิตเราเดี๋ยวนี้กับจิตชาติก่อนก็คนเดิมจะรู้สึกอย่างนั้น
เรารู้สึกว่ามีสิ่งที่เที่ยงอยู่ในตัวเราอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวจิตเรานั่นเองนี่ทำไงเราจะเห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงได้เราก็ดูให้เห็นความเกิดดับของมันหลวงพ่อสอนอยู่เรื่อยๆนะวิธีดูให้เห็นจิตเกิดดับนะจิตไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตนเป็นแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์เท่านั้นเองแม้เราจะเห็นว่ามันเกิดดับเนี่ยเราไปดูมันตรงๆไม่เห็นหรอกดูสิ่งที่มาประกอบกับมันคือตัวเจตสิกความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกดีความรู้สึกชั่วเวลามีความโกรธเกิดขึ้นเราก็รู้เอานะเราก็เห็นว่ามันอยู่แล้วมันก็ดับไปที่จริงความโกรธมันเกิดร่วมกับจิตที่โกรธความโลภมันก็เกิดร่วมกับจิตที่โลภเกิดพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกันงั้นเราอาศัยสิ่งเหล่านี้มาสังเกตจิตใจเราจิตเราโลภขึ้นมาเรารู้แล้วมันก็ดับเราก็จะเห็นในจิตโลภเกิดแล้วดับจิตไม่โลภเกิดขึ้นแทนจิตไม่โลภอยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็กลายเป็นจิตโกรธขึ้นมาแล้วจิตโกรธอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับกลายเป็นจิตไม่โกรธเดี๋ยวก็มีจิตหลงเกิดขึ้นนะนี้ถ้าคนไม่เคยภาวนาจิตหลงเกิดขึ้นแล้วก็แล้วเลยเกิดไปทั้งชาติเลยถ้าเราเคยภาวนานะจิตเราเคยเป็นผู้รู้ขึ้นมาเนี่ยมันจะตัดจิตหลงให้ขาดเพราะฉะนั้นจิตหลงเราก็รู้ทันจิตหลงก็ดับพร้อมๆกับความหลงจิตรู้ก็เกิดขึ้นมาจิตรู้เกิดแล้วก็ดับอีกนะกลายเป็นจิตหลงหรือกลายเป็นจิตโลภจิตโกรธจิตสุขจิตทุกข์อะไรขึ้นมาอีกเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้นะเราจะเห็นนะจิตมันเกิดดับดูผ่านเจตสิกเพราะเจตสิกแต่ละตัวเนี่ยมันหน้าตาไม่เหมือนกันความสุขกับความทุกข์มันไม่เหมือนกันความโลภกับความไม่โลภความโกรธกับความไม่โกรธความหลงกับความไม่หลงมันไม่เหมือนกันความฟุ้งซ่านกับความหดหู่มันก็ไม่เหมือนกันนี่พอจิตไปเกิดร่วมกับสิ่งเหล่านี้มันเกิดพร้อมกันแล้วมันก็ดับพร้อมกันเราก็จะสามารถเห็นได้นะว่าวันหนึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าจิตมันเกิดดับหรือถ้าเราสติสมาธิเราดีพอนะเราเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะจิตที่ดูเกิดแล้วก็ดับจิตที่ฟังเกิดแล้วก็ดับจิตที่ดมกลิ่นเกิดแล้วก็ดับจิตที่ลิ้มรสเกิดแล้วก็ดับจิตที่รู้สัมผัสทางกายเกิดแล้วก็ดับจิตที่ทำงานทางใจทำได้สารพัดชนิดเลยเกิดแล้วก็ดับอย่างนี้เราก็จะสามารถเห็นจิตเกิดดับได้อันนี้ยากหน่อยนะไอ้ที่ง่ายๆก็หัดดูจิตโกรธก็รู้จิตไม่โกรธก็รู้อะไรเงี้ยจิตโลภก็รู้จิตไม่โลภก็รู้หรือมันเฉยๆก็ดูไปจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ดูอย่างนี้เรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งมันจะมองออกจิตโกรธก็ดวงหนึ่งจิตไม่โกรธก็ดวงหนึ่งคนละอันกันแล้วสติเราแข็งแรงสมาธิเราแข็งแรงขึ้นเราจะเห็นจิตเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะมีช่องว่างเล็กๆมาขั้นเล็กมากนะมาขั้นอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นแล้วก็เกิดจิตขึ้นมารับรู้อารมณ์ใหม่พอรับอารมณ์อยู่ชั่วขณะก็ดับไปดับไปชั่วแวบเดียวนะแล้วก็เกิดจิตอีกดวงหนึ่งมาเราจะเห็นว่าจิตไม่ได้มีดวงเดียวหรอกจิตเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับเกิดแล้วดับไปเนี่ยวิปัสสนานะจะทำให้เราเห็นของไม่เที่ยงว่ามันไม่เที่ยงอย่างพวกเราจะมีความเห็นผิดว่าจิตเราเที่ยงจิตกี่ปีกี่ชาติมันก็อันเดิมนั่นแหละจิตชาตินี้ชาติหน้าก็อันเดิมนั่นแหละ
ถ้าเห็นว่าจิตมีดวงเดียวจิตเป็นอันเดิมนะยังล้างสักกายทิฏฐิไม่ขาดหรอกจิตยังเป็นตัวเราอยู่แต่ถ้าภาวนาอย่างที่หลวงพ่อบอกนะดูมันเกิดดับได้เราจะรู้เลยมันไม่เที่ยงเมื่อตัววิปัสสนาเนี่ยมันจะดับความเห็นผิดความเห็นผิดที่ว่าของไม่เที่ยงเห็นว่าเที่ยงของเป็นทุกข์เห็นว่าเป็นสุขของเป็นอัตตาอนัตตาเห็นว่าเป็นอัตตายังดูจิตนะจะให้เห็นว่าจิตเป็นทุกข์เรายังดูไม่ออกเราจะเห็นจิตเป็นทุกข์เนี่ยหมายถึงจิตต้องไปรวมเข้ากับความทุกข์อันนี้ก็ถูกเหมือนกันเวลาจิตไปไหลเข้าไปรวมกับความทุกข์มันก็ทุกข์ถ้าภาวนาดีขึ้นนะจิตประณีตขึ้นเราจะเห็นว่าจิตไหลเข้าไปจับอารมณ์อะไรนะไม่ว่าจิตไปจับอารมณ์อะไรนะกระทั่งอารมณ์ที่มีความสุขนะมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นงั้นไอ้ตัวที่ว่าสุขนะเอาเข้าจริงเป็นทุกข์เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเป็นส่วนเกินที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้ของจิตถ้าเห็นอย่างนี้นะก็ได้เรียกว่าสติปัญญาเราแหลมคมพอสมควรแล้วทีแรกต้องเห็นว่าจิตไปอยู่กับความทุกข์นะมันถึงจะทุกข์ต่อมาเห็นว่าจิตจับอารมณ์อะไรก็ทุกข์หมดเลยจึงแล้วคิดว่าถ้าไม่จับอะไรเลยคงไม่ทุกข์มั้งถ้าภาวนาละเอียดประณีตสุดขีดขึ้นไปนะจิตเราทรงอยู่กับตัวผู้รู้เนี่ยแล้วพอจิตมันวางนี่แต่มันจะวางได้มันเห็นนะให้ตัวผู้รู้นั่นแหละคือตัวทุกข์มันทุกข์โดยตัวของมันเองทุกข์เพราะมันเป็นขันธ์ไม่ใช่ทุกข์เพราะว่ามันเข้าไปยึดไปถืออารมณ์อะไรหรอกมันทุกข์เพราะมันเป็นทุกข์โดยตัวของมันเองเนี่ยเรียกเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วนะมันจะวางตัวนี้ดูยากนะถ้าไม่ได้ทรงฌานจริงๆดูไม่ได้มันประณีตมากสติจะแตกมันทุกข์จริงๆนะมันทุกข์เหมือนภูเขาทั้งลูกลงมาขยี้ลงมาที่จิตดวงเดียวเลยเลยเห็นว่าเป็นอนัตตาตัวนี้ดูง่ายเห็นไหมให้จิตจะดีหรือจิตจะเลวจิตจะสุขหรือจิตจะทุกข์เลือกไม่ได้สั่งไม่ได้ห้ามไม่ได้ควบคุมไม่ได้รักษาไม่ได้มีแต่เรื่องว่าเราทำอะไรกับมันไม่ได้ทั้งนั้นเลยอย่างเราสั่งจิตให้มีความสุขเนี่ยสั่งไม่ได้ห้ามจิตว่าอย่าทุกข์ห้ามไม่ได้สั่งจิตว่าจงดีมันไม่ยอมจะดีสั่งจิตว่าอย่าชั่วมันก็ชั่วเนี่ยดูของจริงลงไปเรื่อยๆนะจะเห็นว่าเราบังคับมันไม่ได้ควบคุมมันไม่ได้นี่เรียกเห็นอนัตตางั้นการที่เรามีสติระลึกรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามกายใจเรื่อยๆนะมันจะดับความเห็นผิดนะว่ารูปนามกายใจเนี่ยเป็นของเที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาล้างความเห็นผิดไปนั่นคือหน้าที่ของวิปัสสนาละความเห็นผิดนี่พอเราเจริญวิปัสสนามากๆนะเราจะไปรู้จักนิโรธตัวที่3นิโรธตัวที่1การทำสมถะแล้วก็ดับนิวรณ์นิโรธตัวที่2การเจริญวิปัสสนานั้นก็ดับความเห็นผิดรู้จักไตรลักษณ์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นดูไปเรื่อยๆนะฝึกไปเรื่อยๆนะสุดจิตมีกำลังขึ้นมาเกิดอริยมรรคขึ้นมาอริยมรรคทำขึ้นมาไม่ได้นะมันเกิดเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราเนี่ยสมบูรณ์ก็สมบูรณ์เป็นขั้นๆไปนะพระโสดาบันก็มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยนะงั้นคำว่าเต็มบริบูรณ์แต่ละขั้นมันไม่เท่ากันนะอริยมรรคมันขึ้นมาเพื่อดับอะไรนะมันดับกิเลสตอนที่โสดาปฏิมรรคเกิดมันดับสังโยชน์3ตัวแรกไปสังโยชน์มี10ตัวนะไปดู Google เอาเองขี้เกียจบรรยายยาวนะ
ตัวหัวโจกเลยคือความเห็นผิดว่ามีตัวเราเพราะฉะนั้นที่เราเจริญวิปัสสนาเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามมันนั้นนะถึงจุดหนึ่งมันจะล้างความเห็นผิดว่ามีตัวเราได้เห็นขันธ์ห้าเป็นเราเห็นเราเป็นขันธ์ห้านะเห็นเราในขันธ์ห้าเห็นเรานอกเหนือจากขันธ์ห้าจะไปเห็นอย่างนี้ปุถุชนจะเห็นอย่างนั้นตอนที่โสดาปัตติมรรคเกิดเนี่ยล้างความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนพอล้างตัวนี้ปุ๊บนะมันก็จะล้างความลังเลสงสัยพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่เดิมเราก็มีจริงหรือไม่มีจริงธรรมะของท่านนะดีจริงหรือไม่ดีจริงนะพาเราพ้นทุกข์ได้จริงไหมอะไรเงี้ยพระสงฆ์พระอริยะนะมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ชอบแขวนป้ายนะตั้งกันองค์นั้นเป็นพระอริยะองค์นี้เป็นพระอรหันต์เพ้อเจ้อมากๆเลยนะภาวนาให้เรารู้เท่าทันจิตตัวเองให้ดีแล้วนะเข้าถึงความบริสุทธิ์เป็นลำดับไปให้จะรู้เลยมันชอบตั้งกันมั่วๆนะมั่วเอามากๆเลยทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้อนุญาตไว้นะตั้งกันเป็นพระอริยะอะไรนะนี่อย่ามาตั้งหลวงพ่อเป็นพระอริยะโน้นนี้นะเราไม่มีสิทธิ์คนที่มีสิทธิ์พยากรณ์พระพุทธเจ้ากับพยากรณ์ตัวเองได้วินยูชนก็รู้ด้วยตัวเองล้างสั่งยอดได้กี่ตัวแล้วถ้าล้างด้วยอริยมรรคเนี่ยจะล้างเด็ดขาดไม่กลับมาอีกแล้วกิเลสตัวนั้นตรงที่โสดาปัตติมรรคเกิดนะเรารู้เลยตัวเราไม่มีหรอกโอ้พระพุทธเจ้าสอนจริงๆเนี่ยนะสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยจริงพระพุทธเจ้าก็มีจริงพระธรรมก็มีจริงพระสงฆ์ก็มีจริงคือผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าจนรู้แจ้งเห็นจริงตามพระพุทธเจ้าแล้วก็จะรู้เลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจริงหมดความลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยแล้วเราก็รู้เลยว่าวิธีปฏิบัติเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะทำยังไงนะเราจะเลิกรูปคลำการปฏิบัตินี่ทำอย่างนี้น่าจะดีทำอย่างนี้น่าจะดีปุถุชนจะรู้สึกนะทำอย่างนี้น่าจะดีทำอย่างนี้น่าจะดีเราเป็นพระโสดาบันเรารู้เลยนอกจากสมถะวิปัสสนาแล้วไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางนะนอกจากเรื่องสติปัฏฐานสติปัฏฐานนะทำให้เราได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนานะนอกจากนี้แล้วมันก็ไม่มีทางอื่นหรอกแล้วก็รู้ทางไม่ภาวนาแบบงมงายทำอย่างง้อนทำอย่างนี้เนี่ยละสังโยชน์3ตัวนะสักยทิฏฐิความเห็นผิดว่ามีตัวมีตนวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ศีลพัตตาปรามาสการถือศีลบำเพ็ญพรตอย่างงมงายนี่ภาวนาต่อไปนะในที่สุดมรรคตัวที่2คือสกิทาคามรรคแล้วมาละกิเลสอีกมาทำราคะโทสะโมหะเบาบางลงไปอีกเอามรรคตัวที่3เกิดขึ้นก็ละสังโยชน์ได้อีก2ตัวละกามและปฏิฆาได้ตัวสุดท้ายจะละสังโยชน์อีก5ตัวนะอรหัตตมรรคนี่หน้าที่ของมรรคไม่มันดับกิเลสส่วนลึกลงไปแล้วดับแล้วดับเลยนะไม่เหมือนการดับด้วยสมถะหรือการดับด้วยการพิจารณาต่างๆแต่มรรคเนี่ยถ้าละแล้วละเลยไม่ต้องมาละซ้ำครั้งที่2แล้วนี่ก็เป็นตัวนิโรธนะตัวที่3ตัวที่1คือสมถะนะดับด้วยสมถะตัวที่2ดับด้วยวิปัสสนาตัวที่3ดับด้วยมรรคอันที่4เป็นตัวผลนะนิโรธตัวที่4คืออริยผลอริยผลไม่มีการดับอะไรแล้วมันดับที่ตัวมรรคแต่มันดับอันนี้ตรงที่ดับมันเนี้ยนะคือการไม่เกิดขึ้น
อย่างมันดับตัณหาเนี่ยเพราะตัณหามันไม่เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ว่ามันมีขึ้นมาแล้วไปดับมันไม่มีงานอะไรต้องทำนะในอริยผลแต่ละชั้นแต่ละชั้นพูดลงรายละเอียดเราก็ไม่เข้าใจนะและนิโรธตัวที่ห้าจริงๆก็คือนิพพานนิพพานจริงๆแล้วไม่มีเกิดไม่มีดับนะโดยตัวของนิพพานเองแต่จิตที่เราเข้าไปสัมผัสเข้าไปทรงพระนิพพานมันดับความไม่รู้ความไม่เข้าใจอริยสัจดับอวิชชาดับตัณหาดับอุปาทานดับภพดับชาติดับทุกข์ไปสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวพวกเราก็เจอตอนนี้เรียน2ตัวแรกให้แตกฉานอย่างถ้าเราภาวนาแล้วมันขี้เกียจเนี่ยโดนนิวรณ์เล่นงานแล้วหรือราคะมันกระตุ้นรบเร้ารุนแรงเนี่ยโดนนิวรณ์เล่นงานแล้วทำสมถะเนี่ยหลวงพ่อบอกพระหลวงพ่อเนี่ยที่ในวัดเนี่ยทิ้งสมถะไม่ได้นะยังไงก็ต้องทำอย่างถ้าราคะมันรุนแรงมากนะพิจารณาปฏิกูลพิจารณาสุภานะถ้ายังสู้ไม่ไหวพิจารณาความตายเข้าไปความตายเป็นกระบวนท่าไม้ตายนะที่เราวุ่นวายนะเพราะเราไม่คิดว่าเราจะตายทุกวันนี้แย่งกันอย่างโน้นแย่งกันอย่างนี้นะกัดกันอย่างกระหมาวุ่นวายไปทั่วโลกนะประเทศโน้นประเทศนี้อะไรนะถ้ารู้ทันมันนะรู้ทันจิตใจนิวรณ์ครอบงำใจไม่ได้ใจก็สงบวิธีจัดการให้จิตสงบนะมันทำได้หลายอย่างอันหนึ่งทำฌานเข้าไปเลยพอจิตเข้าถึงปฐมฌานเนี่ยนิวรณ์ดับหมดถ้าเราเข้าฌานไม่ได้ทำยังไงอันนี้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนเหมือนกันนะอยู่ในสูตรที่2พระสูตรที่2ถัดจากพรหมชาลีสูตรชื่ออะไรนึกชื่อเมื่อกี้นึกออกตอนนี้นึกไม่ออกสามัญญผลหรือเปล่าท่านอาจารย์จำไม่ได้แล้วท่านสอนพระเจ้าชาติศัตรูก็เหมือนพวกเราอย่างเงี้ยเป็นชาวโลกตัวจริงวันๆมีแต่เรื่องวุ่นวายพระเจ้าไม่ได้ไปบอกให้ท่านเข้าฌานเข้าไม่ได้อาศัยสติรู้นิวรณ์อย่างใจของเราเกิดกามฉันทานิวรณ์ใจมันคำนึงไปถึงกามคิดไปถึงความสุขความสบายความเพลิดเพลินทางโลกอะไรเนี่ยมีสติรู้ทันเข้าไปเลยมันก็จะดับหรือใจเราคิดอาฆาตพยาบาทอยากทำร้ายคนอื่นอยากทำร้ายสิ่งอื่นมีสติรู้เข้าไปเลยพยาบาทก็ดับใจเราฟุ้งซ่านใจเรารำคาญใจมีสติรู้ทันความฟุ้งซ่านความรำคาญใจก็ดับความรำคาญใจไม่ใช่แค่หงุดหงิดธรรมดานะอย่างเราภาวนาแล้วเราก็รู้สึกเมื่อไหร่จะบรรลุสักทีเนาะเมื่อไหร่จะบรรลุสักทีนะตัวนี้แหละตัวความรำคาญใจเรียกว่ากุกุจจะมันไม่ใช่แค่หงุดหงิดรำคาญให้นั้นตื้นไปตรงที่เรารู้สึกทำไมมันไม่ดีอย่างที่คิดสักทีนะเนี่ยใจมันมีกุกุจจะรำคาญใจไม่สบายใจไม่แช่มชื่นใจหรือใจเราเกิดสงสัยขึ้นมาภาวนาวันนี้จะภาวนาไงดีนะสงสัย
หรือนั่งภาวนาอยู่จิตสว่างแล้วอยู่ๆก็มืดอย่างเงี้ยมัวไปหมดละสงสัยจะทำไงดีนะอาศัยสติรู้เข้าไปตรงๆเลยจิตสงสัยพอสติรู้ลงไปนะความสงสัยมันจะดับเองนะไอ้ที่มืดที่มัวที่ไม่รู้จะภาวนาอีท่าไหนต่อไปเนี่ยดับหมดเลยอัตโนมัติเลยหรือบางทีจิตเราท้อแท้หมดเรี่ยวหมดแรงนะมีทีนมิทธะเสื่องซึมหมดเรี่ยวหมดแรงหดหู่อะไรรู้เข้าไปตรงๆเลยอาศัยสติรู้เข้าไปตรงๆมันก็ดับนี่บางทีจิตหดหู่รู้แล้วทำไมไม่ดับจิตไม่เป็นกลางจริงไม่ได้รู้เฉยๆนะแต่เกลียดมันด้วยอยากหายเห็นไหมจิตมีตัณหาอยากงั้นเวลาจิตเราไม่ดีนะดูยังไงก็ไม่หายนะไปสังเกตให้ดีเถอะเพราะจิตไม่เป็นกลางจิตมีโทสะแทรกอยู่จิตกำลังมีกิเลสจิตไม่ได้มีสติถ้ามีสติเมื่อไหร่กิเลสดับทันทีนิวรณ์เป็นกิเลสดับทันทีนะถ้ามีสติแต่ถ้าเราไม่มีสตินะจิตเรามัวเงี้ยมืดงงไปหมดทำยังไงจะหายนะไม่ชอบมันเลยเราไม่เห็นว่าไม่ชอบเนี่ยเรียกว่าเราพลาดจากปัจจุบันแล้วจิตที่มัวนั้นเป็นอดีตไปแล้วนะจิตปัจจุบันนั้นคือจิตที่ไม่ชอบเพราะมันมัวไม่เห็นตัวนี้ดูให้มันตรงปัจจุบันปัจจุบันคือไม่ชอบงั้นหลวงพ่อถึงสรุปกรรมฐานไว้นะมีวิปัสสนามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเป็นกลางนะสำคัญมากนะจิตเราโกรธดูแล้วยังไม่หายโกรธทำไมไม่หายโกรธก็เพราะตัวเองกำลังโกรธจิตที่โกรธอยู่นะจิตมีราคะดูแล้วทำไมไม่หายว่าหงุดหงิดนะมันอยากหายแล้วมันไม่หายโทสะมันก็ขึ้นมาไม่เห็นว่าจิตไม่ชอบนะถ้ารู้ตรงๆนะมันดับเองนะเพราะฉะนั้นการดับนิวรณ์นะไม่ใช่ดับได้ด้วยฌานอย่างเดียวเพราะพวกเราไม่มีฌานเราอาศัยสติรู้ทันนิวรณ์นิวรณ์ก็ดับเหมือนกันนะจิตสงบได้เหมือนกันพอสงบชำนิชำนาญต่อไปการทำฌานก็จะไม่ใช่เรื่องยากต้องการความสงบก็ดูจิตเข้าไปตรงๆเลยนะมีความเป็นกลางนะเป็นกลางไม่ได้ชอบอย่างนั้นไม่ชอบอย่างนี้เป็นกลางแล้วมันสงบทันทีเลยแล้วก็มาเดินวิปัสสนานะมันละความเห็นผิดว่าเที่ยงเป็นสุขเป็นอัตตาต่อไปก็เกิดอริยมรรคอริยผลมารู้แจ้งอริยสัจใช่ไหมรู้อริยสัจเนี่ยไปรู้ในอริยมรรคนะเพราะชื่อมันก็บอกแล้วมันเป็นสัจจะของพระอริยะไม่ใช่ของปุถุชนส่วนการรู้ไตรลักษณ์เนี่ยปุถุชนก็รู้ได้ค่อยๆฝึกไปพอรู้ไตรลักษณ์แจ่มแจ้งสุดท้ายไม่จะแจ้งอริยสัจขึ้นมาตอนที่เกิดอริยมรรคครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะองค์หลวงพ่อคือหลวงพ่อพุธนะท่านสอนดีนะท่านบอกท่านอธิบายตอนพระโกณฑัญญะได้โสดาบันบอกมีศัพท์อยู่เซตหนึ่งนะจักขุงอุทธปาธิญาณอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิมีดวงตาเกิดขึ้นมีดวงตาเกิดขึ้นคือมีญาณทัศนะเห็นสภาวะธรรมทั้งหลายเป็นตัวที่ไปเห็นนะนี่ว่าได้ดวงตาตัวที่เห็นสภาวะเราตั้งอธิบายตัวญาณอุทธปาธิตัวที่สองเนี่ยคืออย่างรู้สภาวะของมันอย่างรู้รูปธรรมเกิดขึ้นรู้นามธรรมเกิดขึ้นรู้เห็น
อย่างรู้ตัวญาณตัววิญญาณตัวความอย่างรู้ตัวที่สามบอกว่าปัญญาวุฒปาธิตัวนี้ต้องเห็นไตรลักษณ์วิชาวุฒปาธิท่านบอกว่าเห็นอริยสัจอาโลโกวุฒปาธินั้นแสงสว่างเกิดขึ้นเป็นกระบวนการตอนที่เกิดอริยผลความสว่างเกิดขึ้นไม่ใช่คำเปรียบเทียบแต่เป็นคำบอกเล่าตรงๆคนรุ่นหลังภาวนาไม่ถึงก็คิดว่าเป็นคำเปรียบเทียบเนี่ยแสงสว่างคือขจัดความโง่ได้อะไรเทียบมองจริงมันสว่างจริงนะมันไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์อะไรนะสว่างค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกทีแรกก็สู้นิวรณ์ให้ได้ก่อนมีสติรู้ทันเข้าไปนิวรณ์อะไรเกิดรู้ทันด้วยจิตที่เป็นกลางไว้ก็จะผ่านได้สมาธิก็จะเกิดมีสมาธิแล้วก็ดูสติระลึกรู้กายก็ดูความเป็นไตรลักษณ์ของกายสติรู้ระลึกรู้จิตจะดูความเป็นไตรลักษณ์ของจิตไปสุดท้ายก็จะเข้าถึงมรรคถึงผลถึงนิโรธตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่ห้าคือนิพพานค่อยๆฝึกไปไม่ยากหรอกขอให้อดทนเท่านั้นนะงั้นมีสตินะคอยรู้ทันจิตใจของเราไว้นิวรณ์ตัวใดเกิดรู้ทันมันเข้าไปนิวรณ์มันดับสมาธิมันก็เกิดพอมีสมาธิเนี่ยคือภาวะที่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวโดยไม่ได้เจตนาบังคับคราวนี้สติระลึกรู้กายมันจะเห็นกายมันของถูกรู้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสติระลึกรู้เวทนาก็เห็นเวทนาเป็นของถูกรู้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะจิตต้องตั้งมั่นก่อนต้องมีสมาธิก่อนถึงจะเห็นไตรลักษณ์ได้ตำราถึงสอนเนี่ยสมาธิสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาแต่มิจฉาสมาธิไม่เป็นนะสมาธิโง่สมาธิเสื่องซึมสมาธิเคลิบเคลิ้มอะไรเงี้ยไม่ทำให้เกิดปัญญาสมาธิชนิดที่จิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวโดยไม่ได้เจตนาไม่ได้บังคับนั่นนะถึงจะทำให้เกิดปัญญามันเกิดยังไงเพราะมันมีจิตใจที่ตั้งมั่นอย่างนี้แล้วนะถ้าสติระลึกรู้อะไรมันจะเห็นนั้นเป็นของถูกรู้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไปแล้วต่อไปมันก็ย้อนเข้ามาระลึกรู้ตัวจิตเองนะก็เห็นเนี่ยจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วใครเป็นคนเห็นจิตก็จิตดวงใหม่ไปรู้จิตดวงเก่าที่ดับไปสดๆร้อนๆจิตนั่นแหละเป็นตัวรู้จิตทีแรกจิตเป็นตัวรู้กายเป็นรู้เวทนารู้สัญญารู้สังขารรู้วิญญาณจิตที่เกิดดับทางอายตนะนี่ตรงที่จิตใครไปรู้จิตก็จิตนั่นแหละรู้จิตแต่จิตบอกแล้วว่ามันเกิดดับเกิดดับใช่ไหมจิตที่ดูรูปมันดวงหนึ่งจิตที่รู้ว่าเมื่อกี้ไปดูรูปเป็นอีกดวงหนึ่งละนี่มันเกิดดับอย่างนี้จิตมันก็ตามรู้ตัวมันเองได้มันก็ไม่ใช่ตัวมันหรอกนะมันก็จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืนเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆนะวันหนึ่งก็จะเข้าใจหลวงพ่อให้ภาพรวมๆไว้พวกเรามาเรียนพร้อมๆกันนะทีหนึ่งจำนวนมากหลวงพ่อแจกแจงให้ฟังทีละคนไม่ได้เมื่อภาพเลยให้ภาพรวมไว้ใครภาวนามาถึงจุดไหนก็มีแผนที่ที่จะเดินต่อไปค่อยๆฝึกนะทำไปวันนี้เทศเท่านี้แหละยากไปเปล่าก็ไม่รู้ส่งกันบ้านเบอร์หนึ่งตอนตื่นนอนหลงคิดรู้ทันทีขันแยกได้อัตโนมัติหากฟุ้งมากจะทำสมถะนั่งสมาธิในรูปแบบเน้นสติต่อเนื่องเห็นความบังคับไม่ได้และแปรปรวนของขันบ่อยๆใจก็เริ่มปรงยอมรับความจริงได้มากขึ้นเห็นสุขทุกข์เป็นภาระทางใจมากขึ้นรู้ทันตัณหาที่แทรกก็คลายสักพักก็หยิบใหม่
ยึดความกลัวก็รู้ โดยรวมใจมีความเป็นกลางต่อสภาวะมากขึ้น เพิ่มเหตุกำลังแต่รู้ว่ายังไม่พอขอหลวงพ่อเมตตาชี้ทางเดินให้ถึงค่ะก็ทำไปเรื่อยๆนะสะสมแต้มไปกิเลสอะไรแทรกอยู่รู้ก็รู้ทันมันนะสังเกตไหมมันมีโทสะแทรกง่ายนะตัวนี้แหละตัวลายของเราเลยนะมันมีโทสะแทรกที่บรรยายมายืดยาวกิเลสตัวนั้นตัวนี้ไม่ยอมพูดถึงตัวโทสะนะตัวนี้ก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบเงี้ยนะรู้มันเข้าไปมีกิเลสอะไรก็รู้ไปนะมันเจริญนะที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีแล้วล่ะคอยรู้ทันกิเลสที่มันเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนั่นแหละใช้ได้แล้วก็สังเกตเอานะจิตเราไหลไปไหลมามันเคลื่อนอย่างขณะนี้จิตออกนอกรู้ไหมนะรู้ทันมันเข้าไปเบอร์สองเจริญอานาปานสติทุกวันตั้งแต่เด็กขณะฝึกวสีห้าในองค์ฌานผมใช้สติในการเฝ้าดูสภาวะที่ปรากฏและพิจารณาเพิ่มเติมด้วยสติเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คงอยู่บังคับบัญชาไม่ได้และขณะพิจารณาถึงอรูปฌานสติจะเห็นแต่การเปลี่ยนองค์ฌานทั้งสี่ของอรูปฌานเท่านั้นนอกนั้นผมไม่เห็นอะไรในสภาวะอื่นอีกแม้ตอนจะหลับก็พิจารณาฌานจนหลับทำอย่างนี้ผิดไหมครับทำก็ถูกแล้วนะดูไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละแต่ละมัดระวังอันหนึ่งอย่าดูแบบเพี้ยมเกลี่ยมดูแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายมากไปนิดหนึ่งดูด้วยใจปกติแล้วก็อย่าน้อมจิตให้ซึมสังเกตไหมตอนนี้จิตมันมีความซึมติดออกมาดูออกไหมว่ามันซึมอยู่นิดนึงพอเข้าสมาธินะแล้วออกมาจากสมาธิแล้วมีความซึมค้างออกมาเนี่ยแสดงว่าตอนที่เราทำสมาธิเนี่ยมีโมหะแทรกอยู่นะงั้นเราสังเกตให้ดีตอนที่ว่าเข้าฌานทีโมหะความเคลิมลืมเนื้อลืมตัวอะไรนี่มันแทรกแล้วพอออกมาเนี่ยมันติดอารมณ์ตัวนี้ออกมาเนี่ยมันจะเคลิ้มอยู่ข้างนอกนิดหนึ่งการจะฝึกวสีต้องให้ชำนาญในวสีห้าลองเข้าให้หลวงพ่อดูสิออกให้หลวงพ่อดูสิออกยังไม่ชำนาญดูออกไหมไปดูนะไปฝึกเขาเบอร์สามคุยกับเบอร์สองเรื่องนี้นะคนอื่นเขาฟังเขาว่าพวกบ้าคุยกันฟังไม่รู้เรื่องเบอร์สามผมใช้วิหารธรรมอยู่กับความรู้สึกตัวร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหายใจรู้สึกเพื่อที่จะให้รู้เวลาจิตหลงไปคิดตอนนี้หัดแยกขันธ์เป็นส่วนร่างกายส่วนหนึ่งจิตไปรับรู้อารมณ์ส่วนหนึ่งหลวงพ่อว่าความโกรธไม่ใช่จิตแค่จิตไปเห็นเข้าฟังแล้วจิตตื่นผมเป็นพวกโทสะจริตกับฟุ้งซ่านรำคาญใจขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยชี้แนะวิธีการปฏิบัติด้วยครับการเจริญปัญญารวดไปเลยนะใจมันจะเหนื่อยจะหงุดหงิดง่ายก็แบ่งเวลาทำความสงบเป็นระยะไปไม่จำเป็นว่าต้องทำวันละครั้งหรอกนะมีเวลา5 นาที10 นาทีก็กลับมาหายใจมาอะไรไปพอจิตใจมันมีความสุขมีความสงบแล้วก็ดูเจริญปัญญาไปสติระลึกรู้รูปก็เห็นไตรลักษณ์สติระลึกรู้นามก็เห็นไตรลักษณ์ไปที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะจิตมันออกนอกนิดนึงเบอร์สองดูออกไหมเราตั้งใจแรงเกินไปดูออกไหม
ตัวนี้แหละมันทำให้เรามีโทสะแทรกนะพอตั้งใจแรงมากๆนะก็เหนื่อยขึ้นมามันก็ซึมลงไปโมหะมันก็แทรกที่ตั้งใจมากนะเป็นฟังเพราะแหมตั้งใจดีที่จริงคือโลภนะคือโลภะเจตสิกรู้ทันมันเข้าไปอย่างตอนนี้เราแต่งจิตให้มันดูดีรู้สึกไหมให้มันนุ่มนวลดูออกไหมตัวนี้เราแต่งนะให้รู้ทันลงไปนะเบอร์3นะฝึกนะให้ใจมันอยู่กับตัวเองตามรู้ตามดูความเปลี่ยนแปลงของมันไปเรื่อยๆใช้ได้นะที่ฝึกนะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกใจมันฟุ้งซ่านรำคาญใจขึ้นมาก็รู้ทันพวกโทสะเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกปัญญาเยอะเวลาดูนะดูลงไปเลยดูในมุมของอนัตตามันจะเด่นในมุมของอนัตตานะดูอนิจจังทุกขังยิ่งดูแล้วโทสะยิ่งขึ้นเนี่ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในกายรู้สึกไปกายนี้ไม่ใช่ตัวเราอะไรเกิดขึ้นในจิตจิตนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราเป็นอนัตตางั้นดูสภาวะทั้งหลายให้มันลงในมุมอนัตตาบ่อยๆใจมันจะมีความร่มเย็นเป็นสุขมากขึ้นเบอร์4ภาวนาโดยหายใจเข้าพุทธออกโทเห็นกายหายใจหลงไปคิดรู้ว่ามันบังคับไม่ได้ในชีวิตประจำวันพยายามรู้กายเคลื่อนไหวรู้ใจที่หลงไปคิดเห็นกิเลสตัวเองผุดขึ้นมากมายมีความละอายและกลัวบาปมีสติมากขึ้นไม่อยากเป็นเวรกรรมต่อใครๆโดยเฉพาะทางวาจาเห็นกายส่วนกายจิตส่วนจิตรู้ว่าทุกสิ่งผ่านมาผ่านไปไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปขอหลวงพ่อแนะนำในการปฏิบัติต่อไปด้วยเจ้าค่ะที่ปฏิบัติอยู่ก็ถูกแล้วนะแต่ว่าถอยจิตลงมานิดนึงนะยกจิตสูงไปจะทำอย่างนี้อยู่เนี่ยดูหลวงพ่อนะดูออกไหมอุตส่าห์ก๊อปปี้ให้ดูลดระดับลงมารู้สึกตัวปกติอย่าไปอย่างนี้ไปนะมันสูงเกินจริงอยู่นิดนึงให้จิตมันปกติเลยตรงนี้ไม่ปกติละตรงนี้เริ่มทำแล้วดูออกไหมอย่าไปแต่งจิตเราจะรู้ทันความปรุงแต่งของจิตไม่ใช่เราไปปรุงแต่งจิตเองตรงนี้เราแต่งจิตให้นิ่งอยู่นิดหนึ่งดูออกไหมรู้ทันอย่างนี้นะแล้วคราวนี้ไม่ว่าความปรุงแต่งอะไรจะเกิดขึ้นปรุงดีปรุงชั่วอะไรนะรู้มันไปความปรุงแต่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไอ้ตรงที่เราไปติดอย่างนั้นนะเป็นความปรุงดีของเรานะเราอยากดีเราอยากปฏิบัติเราก็เลยไปแต่งให้จิตมันลอยๆอยู่นิดหนึ่งเนี้ยแต่งเนี้ยอย่าไปทำให้รู้ทันว่านั่นคือความปรุงแต่งชนิดหนึ่งจิตจะพ้นความปรุงแต่งไปเรื่อยๆเบอร์4ใช้ได้นะจิตสว่างไสวจิตนุ่มนวลดีเบอร์2ดูออกยังว่ามันติดเพ่งอยู่นิดนึงเอาต่อไปเบอร์5ปฏิบัติในรูปแบบโดยวิธีอานาปานสติเช้า1 ชั่วโมงเย็น1 ชั่วโมงแยกธาตุแยกขันธ์ได้ระหว่างวันมีคำบริกรรมเป็นเครื่องอยู่สลับกับรู้กายจิตมีโทสะก็รู้เห็นมันผุดขึ้นกลางอกและเห็นมันดับสั้นบ้างยาวบ้างเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งเห็นความน่ากลัวของวัฏฏะสงสารขอแนวทางปฏิบัติเพื่อความก้าวหน้าค่ะที่ทำอยู่นะดีขึ้นเยอะแล้วนะจิตใจเราพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปมากแล้วล่ะทำต่อไปทำไปเรื่อยๆทำไปตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไรเพ
ราะยิ่งเราปฏิบัติสังเกตไหมเรายิ่งเรารู้ทุกข์เรายิ่งมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆเห็นนะโลกนี้มีแต่ทุกข์นะแต่ใจเราสงบสูงมากขึ้นมากขึ้นดีแล้วละค่อยๆฝึกนะสะสมไปดีเบอร์ 6ก็ใช้ได้นะว่าไปเบอร์ 6ในรูปแบบใช้การเดินจงกรมวิหารธรรมใช้พุทโธนานๆจะรู้ขึ้นมาสักครั้งความขยันยังคงน้อยหลงโลกมีโทสะราคะโมหะมากจะรู้ก็สายไปเสียแล้วทำไปแล้วพอรู้สภาวะได้บ้างติดขัดก็จะพยายามดูผมแยกธาตุแยกขันธ์ได้บ้างหรือยังครับแยกได้แล้วแยกได้ดีด้วยนะแยกจนเป็นปกติไปแล้วดีนะภาวนาหัดดูไปเรื่อยๆนะอดทนไปนะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติส่วนโลกนั้นอยู่กับมันเท่าที่จำเป็นให้ความสำคัญสนใจใส่ใจจะภาวนาให้เยอะๆมีเป้าหมายในชีวิตนะตั้งเป้าไว้จะต้องทุกข์น้อยลงน้อยลงจนถึงความสิ้นทุกข์ส่วนโลกนะอยู่กับมันเพราะมันจำเป็นต้องอยู่นะคือถ้าไม่ไปวุ่นวายกับโลกก็โอเคแล้วล่ะที่ภาวนาใช้ได้นะภาวนาได้ดีมากๆเลยขันธ์แยกได้สะอาดหมดจดเลยดีแต่อย่าไปทรงจิตอยู่ตรงนี้นะทรงจิตอย่างนั้นมันจะเป็นสมถะนิ่งๆไปนิ่งๆว่างๆไปให้จิตใจเป็นธรรมดาจิตใจเราปรุงแต่งอะไรขึ้นมารู้ทันปรุงอะไรก็รู้ทันอย่าไปปรุงแต่งจิตซะเองตรงนี้เราปรุงความแน่นๆขึ้นมาแล้วดูออกไหมเนี่ยรู้ทันนะเราปรุงมันขึ้นมาทั้งหมดนะสงสัยรู้ไหมรู้ลงไปที่ความรู้สึกสงสัยก็เห็นมันเกิดดับนะเอาปัจจุบันไว้นะต่อไปนี้ไม่ต้องไปกังวลนะตัวไหนไม่เข้าใจแล้วสงสัยขึ้นมาทิ้งให้ตัวที่ไม่เข้าใจไปเลยรู้ว่าสงสัยไปเลยนะเอาตัวปัจจุบันไปอดีตสภาวะในอดีตไม่มีแล้วไม่ต้องไปหามันไม่ต้องไปคำนึงถึงมันเอาปัจจุบันนี้ไปเรื่อยๆภาวนาได้ดีนะมันยังมีการที่ตั้งจิตเอาไว้แข็งแรงไปนิดหนึ่งเบอร์ 7เบอร์ 7เป็นคนวิตกกังวลมากใช้วิธีดูลมหายใจแล้วฟุ้งจึงเริ่มเดินจงกรมและฝึกดูจิตในช่วงที่ว่างมองเห็นโทสะได้บ้างแต่ดูราคะโมหะไม่ออกพยายามมองดูความอยากแต่จิตก็ไม่สามารถรู้เพราะความอยากและความกังวลไม่หายไปขอหลวงพ่อช่วยแนะนำครับเมื่อกี้ก็สอนแล้วนะเวลาดูสภาวะดูกิเลสแล้วมันไม่ดับที่มันไม่ดับนะเพราะว่ามันเกิดกิเลสตัวใหม่ขึ้นมาแทนแล้วเกิดความไม่ชอบขึ้นมาอย่างมีราคะอย่างนี้ดูแล้วทำไมไม่ดับอยากให้มันดับไม่ชอบมันราคะนั้นเป็นอดีตตัวไม่ชอบนี่เป็นตัวปัจจุบันดูให้เป็นปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรทนอยู่ได้หรอกเพราะทุกอย่างเกิดแล้วดับทั้งสิ้นไม่ว่าราคะโทสะหรือโมหะหรือสภาวะอะไรก็ตามกระทั่งความดีทั้งหลายนะล้วนแต่เกิดแล้วก็ดับไปเกิดแล้วก็ดับไปอยู่กับปัจจุบันไว้อย่าตั้งใจแรงเกินไปถ้าตั้งแรงไปเหนื่อยเป็นคนดีก็ทุกข์แบบคนดีเนี่ยรู้สึกไหมตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วหยุดอยู่อย่างนี้แหละจิตมันผ่อนคลายออกมาไม่ใช่ไปตึงๆไว้
ไปทำตึงไว้นิดหนึ่งเหนื่อยนะแล้วก็จะหงุดหงิดงั้นเวลาภาวนาบางทีหงุดหงิดนะมันบังคับตัวเองเครียดเกินไปภาวนาดีนะเบอร์ 7นะขันมันก็แยกได้แล้วล่ะเพียงแต่ไปล้างจิตเอาไว้ล้างไว้อย่าไปล้างมันไว้ปล่อยมันไว้ให้มันเป็นธรรมชาติค่อยลดลงอย่างนี้นะรู้ทันมันอย่าไปดันมันไว้ถ้าดันไว้กันจะไม่มีปัญญานะมันจะไม่เดินปัญญาเราเป็นสมถะนิ่งๆไว้อย่างนี้วันนี้ภาวนาเก่งๆหลายคนนะดีมากๆเลยน่าชื่นใจเบอร์ 8เบอร์ 8ใช้คำภาวนาพุทโธในชีวิตประจำวันและฝึกนั่งสมาธิแต่จิตชอบหลงคิดจึงตามดูจิตคิดแล้วใช้ความคิดบอกว่าเป็นของไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับเป็นธรรมดาหลังจากนั้นจิตจะนิ่งเฉยเวลาจิตดื้อหรือไม่ยอมจะลืมตาขึ้นทันทีจากสมาธิรู้สึกมีความอยากดีอยู่มากขอคำแนะนำค่ะรู้ทันมันอย่างนั้นแหละดีแล้วนะความอยากดีทำให้ช้ามันโลภนั่นแหละรู้ทันสภาวะที่มีอยู่เป็นอยู่ในปัจจุบันไปเรื่อยๆรู้ได้ใจที่สบายๆสภาวะนั้นจะดีหรือสภาวะนั้นจะเลวสภาวะนั้นจะสุขหรือสภาวะนั้นจะทุกข์ทุกสภาวะนั้นเสมอกันทั้งสิ้นคือเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันดูลงไปนะทุกอย่างมีแต่เกิดแล้วก็ดับไปดับไปไม่มีอะไรที่เราบังคับได้สักอย่างเดียวเป็นพวกโทสะแรงพวกปัญญาแรงนะดูไปไม่มีอะไรที่เราบังคับได้เนี่ยคอยรู้สบายๆนะรู้ไปอย่างนั้นแหละมีอะไรผุดขึ้นมาก็รู้ไม่มีอะไรผุดขึ้นมาก็รู้นะไม่ต้องไปหาว่าจะต้องดูตัวนั้นจะต้องดูตัวนี้ถ้าใจมันว่างๆไปก็ดูกายใจไหลไปคิดรู้ว่าใจไหลไปคิดโดยรวมนะผู้ปฏิบัติเนี่ยมันไม่มีอะไรมากหรอกทุกคนนะคือจิตมันมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งตลอดเวลาเราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาติของมันมันจะคิดนึกปรุงแต่งก็เรื่องของมันนะเรามีหน้าที่มีสติตามรู้มันไปเรื่อยๆมันจะปรุงดีหรือปรุงชั่วจะปรุงสุขหรือปรุงทุกข์มันก็ปรุงนั่นแหละหรือพยายามจะไม่ปรุงก็คือความปรุงรู้ทันความปรุงแต่งของจิตไปตามธรรมดาอย่าไปปรุงแต่งจิตเองนักปฏิบัติเกือบ100 นะปรุงแต่งจิตคือพยายามปรุงให้ดีกับปรุงให้ว่างๆพยายามจะไม่ปรุงไม่ปรุงก็คือปรุงนั่นแหละถ้าเรารู้ทันความปรุงแต่งของจิตบางทีอนุสัยกิเลสมันทำงานขึ้นมาตอนที่มีผัสสะมันก็มีกิเลสขึ้นมาอย่างนี้เราก็มีสติรู้ลงไปนะก็เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามาเองไปเองดูอย่างนี้สบายๆไปนี่เราอยากดีเราก็ปรุงแต่งจิตอย่างที่หลวงพ่อบอกดันจิตสูงไปอะไรเนี่ย
คือการปรุงแต่งจิตทำจิตให้เคลิ้มอันนั้นก็ปรุงแต่งจิตนะจิตที่ดีที่สุดนะจิตธรรมดานั่นแหละแล้วมันมีอะไรปรุงขึ้นมาเรามีสติรู้ทันนั้นใช้ได้เลยนะถ้าเราไปนั่งแต่งมันไว้ทั้งวันนะมันเหนื่อยนะยิ่งภาวนาแล้วก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งภาวนาแล้วยิ่งทุกข์แต่ใหม่ๆก็เป็นอย่างนั้นทุกคนนะห้ามไม่ได้หรอกเพราะเราอยากดีอยากดีก็ดีกว่าอยากชั่วนะอยากชั่วก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจตามกิเลสไปอยากดีก็พยายามบังคับควบคุมร่างกายควบคุมจิตใจตัวเองการบังคับกายบังคับใจตัวเองก็เป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคเป็นปุญญาภิสังขารเป็นความปรุงดีการปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยกายปล่อยใจตามกิเลสนั่นก็เรียกกามสุขาริการนโยคไปอบายไปทางชั่วเนี่ยนักปฏิบัติเนี่ยล้วนแต่เป็นนักปรุงดีทั้งนั้นแหละหรือไม่ก็พยายามไม่ปรุงนะไม่ปรุงก็เรียกอาเนนชาภิสังขารพยายามไม่รู้ไม่ชี้อะไรไปก็คือการปรุงไปอีกแบบหนึ่งปรุงดีกว่าปรุงชั่วแต่ปรุงดีแล้วยังไม่รู้ทันว่านี่คือความปรุงมันก็พัฒนาช้าถ้ารู้ว่าเรากำลังปรุงอยู่นี่จิตมันปรุงดีขึ้นมาแล้วเนี่ยประคองจิตเอาไว้เนี่ยแค่ประคองจิตนั้นก็ปรุงแล้วแค่ดันจิตกลัวมันหล่นลงไปให้ก็ปรุงแล้วปรุงสารพัดจะปรุงแค่ทำใจให้เคลิ้มอย่างเบอร์2เนี่ยเห็นไหมมันเคลิ้มนี่ก็ปรุงแล้วเนี่ยตรงที่ใจมันเคลิ้มอย่างที่เบอร์2เป็นตะกี้นั่นแหละถอนออกมาแล้วโมหะจะติดออกมาเพราะตรงนั้นสติเราไม่ทันสติไม่ทันสมาธิล้ำหน้าไปรู้ทันความปรุงแต่งนะแล้ววันหนึ่งจะพ้นจากความปรุงแต่งพ้นความปรุงแต่งก็เรียกว่าเราถึงวิสังขารวิสังขารก็เป็นชื่อหนึ่งของนิพพานวันนี้เทศเท่านี้นะ